นี้เราอยู่ที่บ้านวังรีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกระหว่างทางมีวัดแห่งหนึ่งที่สวยงามแปลกตานั่นคือวัดเขาทุเรียนหรือที่รู้จักกันในนามวัดสีชมพูอ่างเก็บน้ำห้วยปรือวันนี้อากาศแจ่มใสท้องฟ้าสวยงามสถานที่ที่ทุกคนรู้จักมานานของจังหวัดนครนายกนั่นคือน้ำตกนางรองแต่ฤดูฝนน้ำแรงมากไม่เหมาะกับการเล่นน้ำ